แล้วทุกคนอยู่บ้านทำอะไรกันนะหนูอยากแบบวันว่างๆไงฮะเล่นดบดนกับวีสิวีเล่นเกมดบดนด้วยเหรอดบดนเนี่ยนะดบดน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 คืออะไรทำไมอยู่คนเดียวว่าปามาทิ้งเรื่องเชื้อใช่แล้วทีนี้หนูตอนแรกก็ตกใจแต่ว่าตั้งแต่วันนั้นมาหนูก็รู้สึกว่าหนูก็แทบจะไม่ได้ออกจากบ้านเลยแล้วก็นี่หนูก็รู้สึกว่าคอยดูอาการตัวเองตลอดเลยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเลยแต่ว่าเราก็ยังไว้วางใจไม่ได้เราก็ยังต้องอยู่บ้านให้แน่ใจจริงๆว่าเราไม่ได้เป็นอะไรนี่หนูก็แบบยังไม่อยากอยู่ใกล้ใครก็เลยว่าอยู่ในห้องแทบจะอย่างเดียวเลยเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจอะเนาะบางทีหนูรู้สึกว่าพอเราดูตามข่าวเรื่อยๆก็เลยมีความรู้สึกว่าอาการแต่ละอาการมันแบบบอกแน่ชัดไม่ได้ว่าจริงๆเราเป็นหรือเปล่าบางทีแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบเหมือนมีคนออกมาว่าไข้อย่างเงี้ยแทบจะไม่ถึงแต่ว่าก็มีคนเป็นอะไรเงี้ยมีครั้งนึงหนูกินเสร็จแล้วก็นอนนั่นแหละแล้วที่รู้สึกว่าปวดอกแบบรู้สึกแน่นๆแล้วก็แบบเฮ้ยเราเป็นอะไรปะเนี่ยอะไรเงี้ยโทรหาม้าวิดีโอคอลแบบเป็นไงลูกม้าเนี่ยปวดตรงอกอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่ามีไข้ไหมไม่มีม้ามันก็เฮ้ยหรือว่ามีมันก็ตัวมันก็ร้อนๆหรือมือเย็นเราอยู่ห้องแอร์ไงมาก็ถามเรื่อยๆแล้วบอกในหายใจเข้าดิพอกั้นหายใจ10 วิมันปวดไหมอะไรเงี้ยมันก็ไม่นะแล้วมาก็บอกว่าไหนเล่าดิแบบก่อนหน้านี้ทำอะไรบ้างก็บอกว่าก็กินเสร็จแล้วก็นอนมันก็แบบว่าโอ้ดูโพมาเลยแล้ววันหลังกินแล้วไปนอนทำไมก็จุกแล้วเขาก็ตัดสายนั่นแหละครับวันนี้ก็คือมาหาใช่ไหมมาเป็นห่วงนะลูกเนี่ยมาคิดถึงนะแต่ว่าก็ไม่ได้เลยนะแล้วกลับบ้านเลยแล้วคือแบบเดี๋ยวนี้หนูนอนไม่หลับเลยทุกคนโอ้โหเป็นคนที่ไหนเนี่ยปกติทุกคนทำยังไงให้นอนหลับเร็วคะอยากเล่นเกมในคอมไม่อะไรอย่างเลยเล่นดบดนกับวีสิดบดนคืออะไรดบดนเนี่ยนะดบดนวีเล่นเกมดบดนด้วยเหรอพิมพ์ผิดเลยหนูอ่านผิดเกมไทยเหรอทำไมชื่อมันไทยจังเลยใช่ไหมเนี่ยงงชื่อเหมือนไอ้นี่เลยล้านหน้าแถวบ้านหนูล้านหน้านพดลเอาจริงเหรอถ้าเกมนั้นน่ะรู้จักโอ้ทุกคนก็ย่อเยอะเกินโอ้โหย่อซะแบบมันก็คือแบบแค่เปลี่ยนเป็นเล่นในคอมใช่ปะล่ะพี่เอกเขาก็เล่นดบดนเหรออุ้ยทุกคนอย่าขำเยอะนี่โอ้โหหน้าหนูร้อนเลยเป็นโควิดปะเนี่ยอย่าแพนิคทุกคนเราอย่าแพนิคมันก็ร้อนนะเนี่ยพี่จิอยู่อีกบ้านนึงพ่อม้าไปแกล้งแล้วพี่จิก็ไม่เข้าใกล้จีเลยคือตัวเล็กมากแต่คือแบบรู้เรื่องแล้วตอนก่อนจะออกที่น้องมาบ้านนี้ก็บอกว่าพี่จินอนกับเจ๊ไหมที่นี่พี่จิบอกว่าไม่อาจิจะกลับบ้านทำไมอาจิกลัวเป็นโคอาล่าบอกให้เรียกโคโรนามันเรียกโคอาล่าเพราะมันคิดว่าชื่อคล้ายๆไอขนมยังไม่เป็นเนาะมันแช่งหนูเนี่ยตลาดแล้วแบบบางทีสมมติหนูนั่งแต่งหน้าใช่ป่ะแล้วน้องก็ชอบเดินมาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็แอบหวั่นๆนะเนี่ยแบบเคยถามว่าพี่จิชอบเล่นอะไรให้เลือกระหว่างเครื่องบินกับแป้งพี่จิจะเอาอันไหนพี่จิก็บอกว่าจะเอาแป้งคุชชั่นพี่จิเอาใหม่ให้เลือกใหม่อีกทีหนึ่งจะเอาแป้งคุชชั่นพี่จิพักได้พักก่อนพี่จิแล้วเนี่ยวันนั้นอยู่ในห้องน้ำช็อกมากน้องแบบเดินมาสะกิดบอกว่าถ้าปากอย่างเงี้ยไม่ได้สอนน้องเลยจะบอกว่าแบบไม่ได้ทำอะไรเลยไม่แต่คืนนั้นก็ยังเล่นไอ้นี่อยู่เครื่องบินเล่นพวกแบบหุ่นยนต์แปลงร่างอยู่ก็เลยพอใจอยู่น้องยังถือดาบในมือก็ยังรู้สึกโล่งอยู่ทุกวันนี้จะสอนน้องต่อยมวยแหละไม่ได้การแหละจริงๆหนูอยากมีเขาเรียกว่าอะไรน้องแบบน้องแท้ๆที่แบบเป็นน้องเลยมีฟีลว่าอยากอยู่โรงเรียนเดียวกับน้องไปโรงเรียนด้วยกันตอนกินขนมก็ซื้อขนมให้น้องกินอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนกลับอย่างเงี้ยก็ไปเซ็นชื่อรับน้องกลับมาแล้วสะพายก็บอกให้น้องจับมือน้องตัวเล็กๆกันเนี่ยความฝันหนูแต่มาหัวพักก่อนก็คือมาน่าจะกลัวมีแบบหนูอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเจ๊หนูเลี้ยงง่ายเลยก็เลยแบบเอาใหม่สักคนละกันพอมีหนูแม่บอกพักก่อนตอนนั้นชินจิก็อยู่ได้เนี่ยเลี้ยงให้ได้ก่อนแล้วตอนนั้นน้องก็คือหันไปเล่นแป้งอยู่ตอนนั้นเจ๊หนูก็นั่งอยู่เจ๊ก็หันมาหนูก็เป็นน้องเหมือนกันห่างกัน2 ปีเองห้องก็ใกล้ๆกันเคยทำไหมคือซิทคอมมากดูพี่หนูสิไม่เคยเลยนะคือแบบพอเราลงจากรถใช่ไหมจะแยกกันพอเราแยกกันปุ๊บก็จะไม่มีคนรู้เพราะหน้าเราไม่เหมือนกันน้อยคนมากจะทักว่าเราเป็นพี่น้องกันแล้วพอเดินเจอกันใช่ป่ะเราจะเหมือนคู่อริก็จะมองแบบเพื่อนหนูตอนนั้นมาส่งปุ๊บเดินจากรถเฮ้ยจี้นี่แม่หรอหน้าไม่เหมือนเลยแล้วก็ไม่ได้อะไรอีกวันหนึ่งป้ามาส่งเฮ้ยอันนี้ป้าหรอบอกใช่ทำไมหน้าไม่เหมือนทั้งป้าทั้งม้าเลยนะก็
ที่หนูเคยเล่าอ่ะป้ามาหลอกว่าเป็นลูกคนขายกล้วยไข่หน้าปากซอยหนูก็เลยเชื่อนั่นแหละมันเชื่อมโยงกับ EP ก่อนๆมาเมื่อก่อนที่หนูเคยเล่านั่นเรื่องแจ้งเกิดเลยนะเดี๋ยวว่าจะทำไปนี่แหละสลิงแบบอยู่ตรงหน้าต่างห้อยลงบอกมาถ้าขี้เกียจเดินบันไดก็ห้อยขึ้นมาจริงๆเราน่าชาบูมากินที่นี่เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามาเวลาเรากินมาก็จะบอกว่าพักก่อนแม่อยากให้จี้ไปพักก่อนกินเยอะแบบนี้เดี๋ยวก็ลงไปนอนก่อน พักก่อนมาบอกให้จี้พักก่อนยังละอ่อนยังสั่นหรือเปล่ายังไม่พักก่อนพักผ่อนแม่อยากให้หนูไปพักผ่อนก็เลยส่งหนูมานอนอีกบ้านหนึ่งแล้วแม่ไปนอนบ้านนู้น พักก่อนแม่มาเยี่ยมเลยแม่บอกให้หนูพักก่อนพักก่อนแม่มาสายมากเหมือนไม่มีลูกอยู่บ้านนี้เลย พักก่อนหมาที่บ้านยังไม่เล่นด้วยเลยหมาที่บ้านมันดูข่าวเลยอะเดินหนีหมดเลยงงปะทุกคนแล้วหนูจะบอกว่าเนี่ยทุกคนได้ยินเสียงน้องหมาปะคือที่หนูเคยเล่าว่ายายหนูอะเป็นคนแบบจิตใจงามมากเมื่อเช้าก็โทรมาจีว่ายายตื่นเช้าอะฮัลโหลยายโทรมาไหมอะเขานอนอยู่เนี่ยยายอะไปเจอลูกแมวอะน่าสงสารมากบอกโอ้ยยายเอาอีกแล้วเหรอไม่มีที่อยู่แล้วอะหนูไปบ้านยายอะหนูเดินจะเหยียบหมาเหยียบแมวอยู่แล้วอะคือเต็มบ้านเลยยายแบบไปเจอมาข้างถนนแต่หนูก็บอกว่าแล้วยายทำไงเก็บใส่ถุงเดี๋ยวว่าถ้าไม่เก็บมาโดนแล้วแหละ10 ล้อข้างหลังน่าจะโดนแล้วแหละอยู่กลางถนนเลยยายพักก่อนคือหนูจะไปนอนบ้านใหญ่ก็คือไม่ได้แล้วหมาแมวจองเป็นแบบว่าบ้าน2 ชั้นแต่หมาแมวไปแล้วชั้นครึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นที่ของยายก็เป็นคนดีแหละแต่ที่บ้านนู้นอยู่ไม่พอยายก็เอามาไว้ที่นี่ด้วยข้างล่างนี่คือแบบเดินทีเราไม่ได้มาบ้านนี้นานอาจจะขาหายด้วยเพราะหมากัดคนแปลกหน้าเลยคนเมื่อวานหนูอยากเล่ามาวานตอน1:30คือด้วยความที่แบบไม่ได้มาอยู่นานใช่ไหมแล้วก็แบบแล้วคือชั้นนี้ก็อยู่คนเดียวใช่ไหมแล้วก็โทรหาจะแอดไลน์พี่ก็แอดไม่ได้เครื่องเป็นอะไรไม่รู้อะก็เลยลงแบบมืดมากเปิดประตูมาตอนแรกอะหมามันเห่าก่อนเหมือนมันได้กลิ่นคนอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ถึงชั้นล่างนะพี่ที่นอนอยู่อะพี่ชายสะดุ้งเลยเพราะปกติไม่มีใครเดินมาจากชั้นแล้วหมามันเห่าก่อนไงแล้วเขาก็คิดว่าเราอะเป็นผีอะไรเงี้ยเขาก็ตกใจที่บอกเขาบอกใครแล้วตอนนั้นก็ตกใจอยู่แบบน้องเองแล้วหนูก็ถอดแว่นถอดเลยเอ้าจี้หรอนะตอนนั้นคือเราเสียใจมากเพราะว่าด้วยความที่เราอาจจะเป็นหน้าสดแหละแล้วพี่เราก็จำไม่ได้เข้าไปบอกเนี่ยหิวข้าวบ้านนี้เขากินอะไรกันเสียงที่ตอบกลับมาเหมือนแบบปิดทุกอย่างในใจเลยนะฮะบ้านนี้หรอเขาไม่กินดึกกันหรอกหนูก็ขึ้นมาก็แบบเศร้าโทรหาเพื่อนเฮ้ยเนี่ยหิวข้าวโทรมาทำไมจะนอนจะกระวางสายเลยสรุปมีคนเคาะประตูคนพูดแล้วคนลุกไม่หายดูดิพี่หนูเดินมาบอกเหลือถ้วยหนึ่งทั้งบ้านเหลืออยู่ถ้วยเดียวแล้วหนูก็ลงไปหมาเยอะมากคือต้องยืนมองหมาก่อนแล้วก็ส่งสายตาแบบเรามาดีนะมีถ้วยเดียวจริงๆอะนั่นแหละเมื่อวานเลยทำให้คิดถึงหมาก็เลยโทรหามาหิวข้าวมาบอกว่าพี่มันดึกแล้วนะแล้วแม่ม้ายังไม่นอนอะมาดูซีรีส์อยู่มีคนบอกชอบหนูลีตานี่เหรอโอ้โหอันนี้น่ารักเลยนี่โอ้แหลกแท้จริงเหรอทุกคนอย่างนี้คือดีเหรอหนูต้องทำอย่างนี้ทางไลฟ์ไหมฟันใหญ่ด้วยเหรอโอเคไหมยังไงอยู่อย่างนี้นะดบดนใหม่นะครับดบดนไม่ได้กินฉันหรอกนะอุ้ยลำบากแล้วก็มีแต่คนหัวเราะไม่มีคนบอกว่าไม่ต้องทำอะไรอย่างงี้พักก่อน